เดี๋ยวนะคะคุณผู้ชม ก่อนจะเข้าเรื่องสนุกๆวันนี้ เขาเบรกทำความเข้าใจกันสักนิดนึงนะคะ เนื้อหาตอนนี้เป็นประวัติศาสตร์ยุคสงครามเย็นที่มีการทดลองกับสัตว์ค่ะ เราหยิบเรื่องนี้มาเล่าเพื่อถอดบทเรียนและดูเรื่องจริยธรรมในมุมปัจจุบัน ไม่ได้สนับสนุนหรือชี้เป้าให้ใครไปทำตามเด็ดขาดนะคะ ใช่ครับ เราจะเน้นเล่าในมุมเรื่องจริง versus เรื่องเล่ากับบทเรียนจากความล้มเหลว แล้วก็จะเลี่ยงรายละเอียดที่ชวนหดหู่ครับ สบายใจได้เลย โอเค งั้นคุณผู้ชมลองจินตนาการตามนะคะ สมมุติเราเดินผ่านสวนสาธารณะ เห็นแมวตัวหนึ่งเดินผ่านมานั่งไปแบบชิวๆ แต่ความจริงแล้วในพุงนุ่มๆนั่นอาจจะมีเครื่องดักฟังซ่อนอยู่ก็ได้นะ ฮะ นี่มันพล็อตหนังไซไฟหรือเปล่าเนี่ย ฟังดูเกินจริงไปมากจริงๆนะคะ แต่เชื่อไหมว่าในยุคสงครามเย็น มันมีโครงการชื่อว่า Acoustic Kitty เกิดขึ้นจริงๆเลยนะ เออ ใครจำคลิปเก่าเราเรื่องความลับเครื่องดักฟังได้บ้างครับ ตอนนั้นเราแค่เงียบๆเรื่องแมวสายลับไปนิดเดียว วันนี้แหละครับ เราจะมาขุดให้ถึงแก่นกัน ต้องย้อนไปยุคโควอก่อนนะครับ ยุคนั้นข้อมูลคืออาวุธเลยทีเดียว ใครรู้ก่อนชนะก่อน แต่ติดตรงที่เทคโนโลยีดักฟังสมัยนั้นมันตู้ใหญ่เบ้อเริ่ม แถมต้องใช้แบตเตอรี่ จะแอบเอาไปวางใกล้ๆเป้าหมายก็เสี่ยงโดนจับได้ หน่วยข่าวกลางเขาก็เลยต้องคิดนอกกรอบ แบบที่ถ้ามาพูดปี 2026 คนคงถามว่าพี่ไหวปะเนี่ย จริงค่ะ คือโจทย์ก็คืออะไรเอ่ย เข้าใกล้คนสำคัญได้โดยไม่มีใครสงสัย แล้วก็คำตอบมันก็คือ สิ่งมีชีวิตที่เดินไปเดินมาได้อิสระ ซึ่งหวยก็มาออกที่แมวค่ะ เพราะแมวในเมืองเนี่ยมันเหมือนเป็น NPC ของโลกจริงเลย เดินผ่านวงสนทนาได้เฉยๆ ไม่มีใครเรียกรปภมาจับ ไอเดียบนกระดาษคือเป๊ะมากเลยนะฮะ ให้แมวเดินไปหาเป้าหมาย แล้วก็ส่งเสียงกลับมาที่ฐาน ฟังดูจีเนียสนะคะ แต่ปัญหาโลกแตกคือ แมวเป็นสิ่งมีชีวิตค่ะ ไม่ใช่โดรน ไม่ใช่หุ่นยนต์ และที่สำคัญ น้องไม่ได้เซ็นสัญญาจ้างงานกับ CIA นะคะ ถูกเลย ต่อให้ในแลบทำได้ แต่พอปล่อยลงสนามจริง โลกเรามันวุ่นวายนะครับ มีเสียงรถ มีคน มีหมา และที่สำคัญคือความอินดี้ของแมว ใช่ค่ะ เรื่องพื้นฐานเลยคือ หิวก็กิน ง่วงก็นอน เบื่อก็เดินหนี ในโครงการเลยมีความพยายามที่จะดัดแปลงเพื่อลดสิ่งรบกวนพวกนี้ ซึ่งต้องย้ำอีกรอบนะคะ ว่ามาตรฐานจริยธรรมปัจจุบันทำไม่ได้แล้วนะ โหดร้ายเกินไป เราเล่าเพื่อให้เห็นว่าในอดีต มนุษย์เคยพยายามฝืนธรรมชาติขนาดไหน จริงครับ ระบบข้างในตัวแมวเนี่ยซับซ้อนมากนะครับ มีทั้งไมค์ตัวส่งสัญญาณ เสาอากาศ ต้องชื่นชมทีมวิศวกรยุคนั้นในแง่เทคนิคที่ย่อส่วนอุปกรณ์ได้ขนาดนี้ แต่ในมุมจริยธรรมก็ถือเป็นบทเรียนราคาแพงครับ ทีนี้มาถึงฉากในตำนานที่คนเถียงกันเยอะที่สุด เรื่องเล่าว่าภารกิจแรกปุ๊บ ตุยปั๊บเลย อ๋อ ที่ลือกันว่าปล่อยแมวลงพื้นปุ๊บโดนแท็กซี่ชนปั๊บใช่ไหมครับ อันนี้ต้องฟังหูไว้หูนะครับ เพราะมี 2 เวอร์ชันหนึ่งมาจากคนในยุคนั้นบอกว่าจบเฮทันทีเพราะอุบัติเหตุ แต่อีกเวอร์ชั่นจากฝ่ายเทคนิค CIA ที่มาแก้ข่าวที่หลังบอกว่าไม่ได้โดนรถชนตายนะ แต่โครงการมันล้มเหลวเพราะคุมแมวไม่ได้ต่างหาก คือจะจบแบบไหนก็ตาม บทสรุปก็เหมือนกันค่ะ คือเจ๊งค่ะ เพราะแมวไม่ทำตามคำสั่ง ปัจจัยแวดล้อมมันเยอะเกินควบคุม แล้วก็ที่พีคจะต้องร้องจากก็คืองบประมาณครับ ว่ากันว่าใช้ไปราว 200 ล้านเหรียญในยุคนั้น คูณเงินเฟ้อปัจจุบันนี่มันโปรเจกต์ระดับ100 ล้านเลยนะคะ ไม่ใช่คอนเทนต์ทำเล่นวันหยุดแล้วนะเนี่ย แพงหูฉี่เลยครับ แล้วก็สุดท้ายมีบันทึกสรุปโครงการว่าต่อให้ทริคได้ แต่ในสถานการณ์จริง มันไม่เวิร์กหรอก แปลภาษาชาวบ้านคือ พอเจอโบนัสแพ็คโลกความเป็นจริง เกมพังยับค่ะ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าต่อให้คุณมีเทคโนโลยีล้ำโลกขนาดไหน คุณก็เอาชนะธรรมชาติไม่ได้เสมอไปนะคะ และบางทีนะคะ นวัตกรรมที่เกิดจากความกลัว ก็อาจทำให้เราลืมมองเรื่องพื้นฐาน อย่างจริยธรรมไปได้เหมือนกัน คมมากครับ คุณผู้ชมลองคิดดูนะ ถ้าอนาคตเทคโนโลยีมันไปไกลกว่านี้ เราจะขีดเส้นแบ่งยังไงว่าอะไรควรทำหรือไม่ควรทำ แต่ที่แน่ๆ ต่อให้เทคโนโลยีเทพขนาดไหน คุณก็จ้างแมวมาทำงานรูทีนไม่ได้อยู่ดีค่ะ เอาล่ะ ถ้าคุณชอบเรื่องราวสนุกๆ ได้สาระเปิดมุมมองแบบนี้นะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตาม Zero to Know ไว้เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าค่ะ กับเรื่องเล่าที่สนุกกว่าที่คิดครับ จากศูนย์สู่รู้สนุกทุกคลิป